สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ QMM Special วันนี้เราจะอยู่กันยาวๆกับเรื่องราวที่มนุษยชาติหลงไหลมาตลอดหลายศตวรรษ สวัสดีค่ะ วันนี้มุกเตรียมคำถามมาเพียบเลยค่ะพี่ต้น เพราะเรื่องของแมมมอสมันไม่ใช่แค่เรื่องสัตว์ที่ตายไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของปริศนาที่ถูกแช่แข็งไว้ค่ะ ก่อนเราจะไปดูวิทยาศาสตร์ มุกรู้ไหมว่าคนสมัยก่อนที่ขุดเจอซากแมมมอสเขาคิดว่าเป็นตัวอะไร ชาวไซบีเรียเชื่อว่ามันคือหนูยักษ์ที่อาศัยอยู่ใต้ดิน และจะตายทันทีเมื่อสัมผัสแสงแดดครับ เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นมันตอนมีชีวิต เห็นแต่ซากที่โผล่มาจากดินครับ โห เป็นตำนานที่น่ากลัวนะคะเนี่ย เหมือนสัตว์ประหลาดในนิยายเลย เอาล่ะครับมุก หลังจากที่เราฟังเรื่องตำนานหนูยักษ์ใต้ดินไปแล้ว คราวนี้เรามาดูความจริงทางวิทยาศาสตร์กันบ้าง รู้ไหมว่าจุดกำเนิดของยักษ์ใหญ่ตัวนี้ ไม่ได้เริ่มที่ความหนาวนะ แต่มันเริ่มที่ทวีปที่ร้อนที่สุดทวีปหนึ่งของโลก แอฟริกาเหรอคะพี่ต้น เหมือนช้างแอฟริกาตอนนี้เลยเหรอ ถูกต้องครับ ย้อนกลับไปประมาณ 5-6 ล้านปีก่อน มีช้างโบราณสายพันธุ์หนึ่ง ชื่อว่าแมมมูทุสแอฟริกานาวุส พวกมันตัวไม่ใหญ่มาก ไม่มีขนยาว และอาศัยอยู่ในทุ่งสวรรค์หน้า แล้วอะไรทำให้พวกมันตัดสินใจอพยพขึ้นเหนือคะ หรือว่าอาหารไม่พอ มันคือการแสวงหาโอกาสใหม่ครับมุก ในยุคนั้นแผ่นดินเชื่อมต่อกัน พวกมันค่อยๆเดินทางผ่านอียิปต์เข้าสู่ตะวันออกกลาง และกระจายตัวเข้าสู่ยุโรปและเอเชีย ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ใช้เวลาเป็นล้านปีนะมุก ไม่ได้เดินแค่วันสองวัน มุกนึกภาพตามนะคะพี่ต้น จากช้างผิวเรียบๆ พอเดินขึ้นเหนืออากาศก็เริ่มเย็นลง พวกมันเปลี่ยนไปทันทีเลยไหมคะ ยังครับ มันมีตัวเชื่อมที่น่าสนใจคือแมมมูทุสเมริโดนาลิสหรือแมมมอสใต้ตัวนี้แหละที่เป็นยักษ์ใหญ่ตัวจริง สูงเกือบ 4 เมตร แต่มันยังไม่มีขนหนาเหมือนในหนังนะ มันอาศัยอยู่ในป่าโปร่งที่อากาศอบอุ่นกว่า อ้าว แล้วตอนไหนคะที่มันเริ่มใส่เสื้อกันหนาว หรือว่าเริ่มมีขนยาวๆคะ จุดเปลี่ยนคือเมื่อ 1 ล้านปีก่อนครับ โลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็งแบบเต็มตัว จนเกิดสายพันธุ์ที่ชื่อว่าสเตปแมมมอสตัวนี้สำคัญมากมุก เพราะมันคือตัวที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลแมมมอสทั้งหมด สูงถึง 4.5 เมตร ใหญ่กว่าช้างปัจจุบันเกือบเท่าตัว และเจ้าตัวนี้แหละที่เริ่มมีขนบางๆปกคลุมร่างกายแล้ว โห 4.5 เมตร ถ้ามุกยืนข้างๆ มุกคงสูงแค่เท่าหัวเข่ามันเองนะคะนั่น และแล้วเมื่อประมาณ 400,000 ปีก่อน พระเอกของเราก็ปรากฏตัวครับแมมมูทุสเพรมิจิเนียสหรือวูลี่แมมมอสที่เราคุ้นเคย ตัวนี้แหละคือที่สุดของวิวัฒนาการ มุกอยากให้พี่ต้นเจาะลึกความล้ำของร่างกายมันหน่อยค่ะ ว่าทำไมมันถึงรอดในที่ที่ติดลบ 50 องศาได้ ได้เลยครับมุกลองนึกภาพตามนะ อย่างแรกคือระบบขน 3 ชั้น 1. ขนชั้นนอกหรือกาดแห่ ยาวและแข็งเหมือนไม้กวาด เอาไว้กันลมและหิมะ 2. ขนชั้นกลางช่วยกักเก็บความร้อน 3. ขนชั้นในหรือวูนุ่มและหนาเหมือนขนแกะ เพื่อไม่ให้ความร้อนออกจากผิวหนัง โห เหมือนใส่รองจอน ใส่สเวตเตอร์ แล้วทับด้วยเสื้อขนเป็ดอีกชั้นเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ แถมยังมีโหนกไขมันที่หลังคอด้วยนะมุกรู้ไหมเอาไว้ทำอะไร เอาไว้เก็บพลังงานเหมือนโหนกอู่หรือเปล่าคะพี่ต้น แม่นยำมากครับ ในฤดูหนาวที่ไม่มีหญ้าให้กิน มันจะดึงไขมันจากโหนกนี้มาใช้ และที่พีคที่สุดคืองาครับ งาของมันไม่ได้มีไว้โชว์สวยๆ แต่มันโค้งงอเพื่อใช้เป็นพลั่วกวาดหิมะที่ทับถมหญ้าอยู่ข้างล่าง ถ้าไม่มีงานี้มันอดตายแน่นอน ฟังดูเหมือนแมมมอสคือเครื่องจักรที่ถูกออกแบบมาเพื่อหิมะโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย มีคำถามจากทางบ้านค่ะพี่ต้น เขาถามว่า แล้วแมมมอสกับช้างเอเชียที่เรารักเนี่ย ลึกๆแล้วต่างกันที่สุดตรงไหนคะ นอกจากขนแล้ว สิ่งที่ต่างคือพันธุกรรมครับมุก แมมมอสกับช้างเอเชียเป็นญาติสนิทกันมาก DNA เหมือนกันกว่า 99% แต่ 1% ที่ต่าง คือยีนที่ควบคุมเรื่องการรับรู้ความเย็น และการเผาผลาญไขมันครับ สรุปคือมันคือช้างเวอร์ชั่นอัปเกรดเพื่อขั้วโลกนั่นเองค่ะ ใช่ครับ และความรู้เรื่องวิวัฒนาการ 5 ล้านปีนี้แหละ ที่นักวิทยาศาสตร์กำลังใช้มันเป็นแผนที่ ในการพยายามพาพวกมันกลับมาในวันนี้ครับ เมื่อเราตื่นตาตื่นใจกับวิวัฒนาการ 5 ล้านปีไปแล้ว คราวนี้มุกอยากรู้จริงๆ ค่ะพี่ต้น ว่าในวันธรรมดาวันหนึ่งของแมมมอสมันต้องเจอกับอะไรบ้าง โลกยุคนั้นมันหนาวขนาดไหนคะ มุกลองหลับตานึกภาพนะ ท
ทุ่งหญ้าสีทองที่กว้างจนสุดหูสุดตาแต่ไม่มีต้นไม้สูงเลยมีแต่ลมพัดแรงตลอดเวลาอุณหภูมิเฉลี่ยคือ-20 ถึง-40 องศาเซลเซียสพื้นดินข้างล่างแข็งเป็นน้ำแข็งตลอดปีเราเรียกระบบนิเวศนี้ว่า Mammoth Steppe ครับฟังดูเหมือนดาวอังคารเวอร์ชั่นหนาวจัดเลยนะคะ แล้วมันเอาอะไรกินคะ ในเมื่อมีแต่น้ำแข็ง นี่แหละครับคือความลับแม้จะหนาวแต่ทุ่งสเต็ปนี้เต็มไปด้วยหญ้าและพืชล้มลุกที่มีโปรตีนสูงแมมมอสต้องใช้งาอันมหึมาของมันกวาดหิมะออกวันละหลายพันครั้งเพื่อหาหญ้าแห้งๆข้างล่างกินครับพวกมันต้องกินอาหารวันละ 140,000 ถึง 200,000 กิโลกรัมต่อวันครับมุกกินทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอคะมีหนาล่ะถึงได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นแล้วพวกมันอยู่กันเป็นฝูงเหมือนช้างปัจจุบันไหมคะมีจ่าฝูงไหมคะเหมือนเป๊ะเลยครับมุกสังคมแมมมอสนำโดยเมทริอาชหรือแม่ช้างที่มีอายุมากที่สุดเพราะเธอคือห้องสมุดเคลื่อนที่เธอจะจำได้ว่าแหล่งน้ำอยู่ที่ไหนทุ่งหญ้าไหนกินได้ในช่วงพายุเข้าฟังดูอบอุ่นจังเลยค่ะแล้วตัวผู้ล่ะคะไปไหนหมดตัวผู้พอโตเป็นหนุ่มก็จะถูกไล่ออกจากฝูงครับต้องไปใช้ชีวิตสันโดษหรือรวมกลุ่มกับหนุ่มๆด้วยกันเองจะกลับมาเจอฝูงตัวเมียก็เฉพาะช่วงผสมพันธุ์เท่านั้นครับและรู้ไหมมุกเราพบหลักฐานว่าแมมมอสมีความเศร้าเสียใจเมื่อสมาชิกในฝูงตายด้วยนะเหมือนช้างปัจจุบันที่มักจะไปยืนเฝ้าซากบรรพบุรุษของมันครับมาถึงจุดที่หลายคนรอฟังค่ะการเผชิญหน้ากับมนุษย์พี่ต้นคะมนุษย์ตัวเล็กๆในยุคนั้นกล้าเดินเข้าไปหาแมมมอสที่สูง 3-4 เมตรจริงๆเหรอคะกล้าครับมุกและเขาฉลาดมากด้วยมนุษย์ยุคหินหรือพาเลโอลิติกไม่ได้วิ่งเข้าไปแทงตรงๆนะแต่เขาใช้กลยุทธ์ครับเขาจะใช้ไฟหรือเสียงดังต้อนแมมมอสให้ไปติดในหล่มโคลนหรือต้อนให้ตกหน้าผาครับแล้วอาวุธล่ะคะหอกหินจะแทงทะลุขนหนาและไขมัน10 เซนติเมตรได้ยังไงคะนี่คือภูมิปัญญาครับเขาใช้อัดลาเทาหรือเครื่องพุ่งหอกมันคือไม้รางที่ช่วยเพิ่มแรงเหวี่ยงทำให้หอกพุ่งออกไปได้แรงกว่าการขว้างด้วยมือหลายเท่าแรงพอที่จะทะลุผ่านชั้นไขมันไปถึงอวัยวะสำคัญได้โหแล้วได้ตัวหนึ่งนี่คุ้มเลยไหมคะเนี่ยคุ้มสุดๆเลยครับมุกแมมมอสตัวหนึ่งเลี้ยงคนทั้งเผ่าได้เป็นเดือนเนื้อเอามากินไขมันเอามาทำเชื้อเพลิงตะเกียงหนังเอามาทำเสื้อผ้าและที่น่าทึ่งที่สุดคือบ้านกระดูกแมมมอสครับนักโบราณคดีพบซากหมู่บ้านในยูเครนที่ใช้กระดูกขาแมมมอสทำเสาและใช้งาทำโครงหลังคามันคือการใช้ทุกส่วนของเหยื่อเพื่อการอยู่รอดจริงๆมุกเคยเห็นภาพวาดในถ้ำด้วยค่ะที่เป็นรูปแมมมอสสวยๆแสดงว่ามนุษย์ยุคนั้นเขาก็มีความผูกพันหรือว่าความเคารพในสัตว์ตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะแน่นอนครับมุกในถ้ำลัสโคหรือถ้ำโชเวมีภาพแมมมอสที่วาดอย่างประณีตมากมนุษย์ไม่ได้มองมันแค่เป็นอาหารแต่มองเป็นเทพเจ้าหรือจิตวิญญาณแห่งทุ่งน้ำแข็งครับน่าเสียดายนะคะที่สายสัมพันธ์นี้จบลงด้วยการสูญพันธุ์ใช่ครับแต่มันเป็นการจบลงที่ทิ้งปริศนาไว้ใหญ่มากเพราะในขณะที่โลกอุ่นขึ้นและมนุษย์เก่งขึ้นแมมมอสก็กลับค่อยๆหดตัวลงไปเหลือแค่บนเกาะเล็กๆซึ่งเราจะมาคุยกันในช่วงที่4ครับว่าเกิดอะไรขึ้นบนเกาะลึกลับแห่งนั้นที่ทำให้แมมมอสต้องพ่ายแพ้เป็นครั้งสุดท้ายมุกครับเมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อนยุคน้ำแข็งเริ่มสิ้นสุดลงน้ำแข็งขั้วโลกละลายมหาสมุทรสูงขึ้นทุ่งหญ้าที่แมมมอสเดินวิ่งเล่นกลายเป็นทะเลและนี่คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครับหมายความว่าน้ำทะเลที่สูงขึ้นมันไปตัดขาดพวกมันออกจากแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมคะถูกต้องมีแมมมอสกลุ่มหนึ่งไปติดค้างอยู่ที่เกาะแรงเกอร์ทั้งเหนือของไซบีเรียในขณะที่เพื่อนพ้องบนแผ่นดินใหญ่สูญพันธุ์ไปหมดแล้วเพราะอากาศเปลี่ยนและโดนมนุษย์ล่าครับแต่เจ้าพวกนี้รอดมาได้เพราะบนเกาะไม่มีมนุษย์และไม่มีสัตว์นักล่าครับฟังดูเหมือนสวรรค์ของแมมมอสเลยนะคะพี่ต้นอยู่กันยาวๆไปเลยและนี่คือสิ่งที่มุกและทุกคนต้องอึ้งครับรู้ไหมว่าตอนที่กษัตริย์คูฟูกำลังสั่งสร้างมหาพีระมิดแห่งกีซ่าในอียิปต์บนเกาะแรงเกิลยังมีแมมมอสเดินกินหญ้าอยู่เลยเดี๋ยวนะคะพีระมิดที่อียิปต์นี่คือ 2,500 ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 4,500 ปีที่แล้วแสดงว่าตอนนั้นแมมมอสยังไม่สูญพันธุ์เหรอคะยังครับพวกมันอยู่รอดต่อมาได้หลังจากเพื่อนบนแผ่นดินใหญ่ตายไปแล้วถึง 6,000 ปีในขณะที่มนุษย์เริ่มเขียนหนังสือเริ่มทำเกษตรกรรมเริ่มมีอารยธรรมแมมมอสยังคงใช้ชีวิตแบบยุคน้ำแข็งอยู่ในเกาะนั้นมุกนึกภาพนักบวชอียิปต์กำลังจดบันทึกปาปิรุสในขณะที่อีกฟากของโลกยังมีเสียงร้องของแมมมอสมันเป็นภาพที่เหลือเชื่อมากเลยค่ะพี่ต้นแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ในเมื่อไม่มีมนุษย์มาล่าไม่มีเสือเขี้ยวดาบทำไมจู่ๆพวกมันถึงหายไป นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งหาคำตอบได้จาก DNA ครับมุก เมื่อประชากรแมมมอธบนเกาะเหลืออยู่น้อยประมาณ 300-500 ตัว พวกมันไม่มีทางเลือกต้องผสมพันธุ์กันเองในหมู่ญาติ หรือที่เราเรียกว่า inbreeding หรือเลือดชิดครับ อ๋อ เหมือนในวิชาชีววิทยาเลยใช่ไหมคะ ที่จะทำให้จุดอ่อนทางพันธุกรรมโผล่ออกมา ใช่ครับ DNA ของพวกมันเริ่มเน่า ยีนที่ควบคุมการรับรู้กลิ่นเสียไปทำให้มันหาอาหารยากขึ้น ขนที่เคยสวยก็เริ่มผิดปกติ และที่เศร้าที่สุดคือ พวกมันสูญเสียความสามารถในการหลบหลีกเชื้อโรค ฟังดูเหมือนมันค่อยๆอ่อนแอลงจากข้างใน ไม่ได้ถูกฆ่า แต่ร่วงโรยไปเอง หลักฐานล่าสุดบอกว่า พวกมันอาจจะตายเพราะภัยแล้งเฉียบพลันครับ น้ำจืดบนเกาะกลายเป็นน้ำแข็งหรือแห้งขอดทำให้แมมมอธกลุ่มสุดท้ายที่อ่อนแออยู่แล้วทนไม่ไหว และนั่นคือเสียงร้องครั้งสุดท้ายของแมมมอธบนโลกนี้ เมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนครับ ปิดตำนานที่ยาวนาน 5 ล้านปีลงที่เกาะเล็กๆ แห่งนี้เอง ใช่ครับ แต่มุกเชื่อไหม แม้ตัวจะตายไปแล้ว แต่ร่างของพวกมันถูกฟรีซไว้ในน้ำแข็งไซบีเรียอย่างดี จนวันหนึ่ง มนุษย์ในศตวรรษที่ 21 ไปขุดเจอเข้า และนั่นนำไปสู่โปรเจกต์คืนชีพที่เราจะคุยกันในตอนสุดท้ายครับ เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วค่ะ ใครจะคิดว่าความตายเมื่อ 4,000 ปีที่แล้ว จะกลายเป็นความหวังในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า มุกครับ มุกลองนึกภาพนักวิทยาศาสตร์ไปยืนอยู่กลางทุ่งน้ำแข็งไซบีเรีย แล้วขุดเจอซากแมมมอธที่ชื่อว่ายูกาที่สภาพสมบูรณ์มาก จนยังมีเลือดเหลวๆและเนื้อเยื่อที่ดูเหมือนเพิ่งตายเมื่อวาน โห แล้วเราสามารถเอาเลือดนั้นมาฉีดใส่แม่ช้าง ให้คลอดออกมาเป็นแมมมอสเลยไหมคะ ใจเย็นครับมุก ในความเป็นจริง DNA มันแตกหักเหมือนจิ๊กซอว์ล้านชิ้นที่โดนทุบครับ เราไม่สามารถโคลนนิ่งแบบก๊อปปี้วางได้ 100%แต่นักวิทยาศาสตร์จากบริษัทโคโลซอลหน่วยโดยดร. จอร์จ เชิร์ชเขาใช้วิธีที่ฉลาดกว่านั้นครับ เขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า CRISPR CRISPR นี่คือกรรไกรตัดแต่งยีนที่พี่ต้นเคยเกริ่นไว้ใช่ไหมคะ ใช่ครับมุก เขาไม่ได้พยายามสร้างแมมมอธตัวเดิมขึ้นมา แต่เขาเอา DNA ของช้างเอเชียมาเป็นตัวตั้งต้น แล้วใช้ CRISPR ตัดส่วนที่เป็นยีนช้างออก แล้วเอายีนแมมมอธที่เราสกัดได้จากซากแช่แข็งมาใส่แทนที่ เหมือนเราเอา iPhone รุ่นใหม่มา แต่อยากให้มันอึดและทนหนาวเหมือนโนเกียรุ่นเก่า เราเลยแงะเอาเฉพาะชิปที่ทนทานมาใส่ใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ เขาเลือกใส่เฉพาะยีนสำคัญ เช่นยีนสร้างขนหนา 3 ชั้น ยีนสร้างชั้นไขมัน และยีนฮีโมโกลบินที่ลำเลียงออกซิเจนในที่เย็นจัด ผลลัพธ์ที่ได้คือสัตว์ชนิดใหม่ที่ชื่อว่าช้างแมมมอธลูกผสมครับ แต่พี่ต้นคะ มุกว่าต้องมีคนถามแน่แหละว่า จะทำไปทำไม สิ้นเปลืองงบประมาณหรือเปล่า แค่อยากเอามาโชว์ในสวนสัตว์เหรอ นี่แหละครับ คือจุดที่พีคที่สุดของโปรเจกต์นี้ครับมุก เป้าหมายไม่ใช่สวนสัตว์ แต่คือการกู้โลกครับ ช้างตัวเดียวจะไปสู้กับโลกร้อนได้ยังไงคะ มุกจำทุ่งหญ้าสเต็ปได้ไหม ตอนนี้พื้นที่เหล่านั้นกลายเป็นป่าละเมาะและมอสทับถม ซึ่งมันกักเก็บความร้อนครับ ถ้าเราปล่อยแม่มอสกลับไป พวกมันจะล้มต้นไม้ พลิกหน้าดิน และเหยียบหิมะให้แน่น จนความเย็นจากอากาศลงไปถึงชั้นดินเยือกแข็งได้ลึกขึ้น อ๋อ พอชั้นดินเย็นจัด ก๊าซมีเทนที่ถูกขังอยู่ใต้ดินก็จะไม่รั่วออกมา โลกเราก็จะไม่ร้อนขึ้นไปมากกว่านี้ แมมมอธคือวิศวกรระบบนิเวศนี่เอง ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ในใจมุกก็ยังแอบกังวลนะคะ ว่ามันจะกลายเป็นจูราสสิกพาร์คไหม แล้วสัตว์ที่ออกมาเขาจะมีเพื่อนไหมคะ นั่นคือประเด็นจริยธรรมที่คนทั่วโลกกำลังเถียงกันครับมุก บางคนบอกว่าเราควรเอาเงินไปช่วยช้างเอเชียที่กำลังจะสูญพันธุ์ตอนนี้ดีกว่าไหม หรือถ้าแมมมอธเกิดมาตัวเดียวบนโลก เขาจะเหงาไหม เป็นคำถามที่หนักอึ้งมากค่ะพี่ต้น แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ตอนนี้ทีมโคโลซอลตั้งเป้าแล้วว่า เราจะได้เห็นลูกแมมมอสตัวแรกภายในปี 2028 นี้แล้วนะคะ ใช่ครับ อีกไม่กี่ปีเราอาจจะได้เห็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งว่า ยักษ์น้ำแข็งกลับมาแล้วจริง ๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟัง QMM Special มหากาพย์เต็มเรื่องแมมมอธนะครับ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe และแชร์เรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ